เคยไหมคะที่บางครั้งเราก็แอบคิดในใจว่าชีวิตของเรานี่มันถูกกำหนดไว้แล้วหรือเปล่าบางทีก็รู้สึกเหมือนเป็นแค่ตัวละครที่เดินไปตามบทที่มองไม่เห็นทั้งที่ก็พยายามเต็มที่แล้วแต่ทำไมนะโชคชะตาถึงดูเหมือนไม่เป็นใจเอาเสียเลยสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่พุทธะสร้างสุขธรรมะในใจให้ชีวิตงดงามค่ะช่องที่จะชวนทุกท่านมาเติมเต็มความสุขจากภายในด้วยแง่คิดและมุมมองดีๆจากธรรมะที่เข้าใจง่ายใกล้ตัวและนำไปใช้ได้จริงในทุกวันถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆที่จะช่วยให้ใจเราเบาสบายขึ้นก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราจะมานั่งคุยกันถึงเรื่องที่อยู่คู่กับชีวิตมนุษย์ไม่อย่างยาวนานนั่นคือโชคชะตาหลายครั้งที่เราได้ยินคำนี้หรือแม้กระทั่งตัวเราเองก็อาจเคยพูดถึงมันด้วยความรู้สึกหลากหลายบางทีก็รู้สึกว่าโชคชะตากำหนดทุกอย่างเราเป็นแค่ผู้เดินตามหรือบางครั้งเมื่อเจอเรื่องไม่คาดฝันเรื่องยากๆในชีวิตเราก็มักจะถอนหายใจแล้วบอกว่าโชคชะตาเล่นตลกหรือมันคงเป็นกรรมของเราจริงไหมคะเราทุกคนคงเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตไม่เป็นไปตามที่เราต้องการไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ดูเหมือนจะมีกำแพงมองไม่เห็นมาขวางกั้นอยู่เสมอบางคนอาจกำลังเผชิญกับความเจ็บป่วยที่รุมเร้าหรือความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนความผิดหวังในหน้าที่การงานหรือแม้แต่กระทั่งความเหงาที่เกาะกุมอยู่ในใจลึกๆและในบางเวลาเราก็อาจจะหลุดปากถามตัวเองว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้หรือโชคชะตาของเรามันเป็นแบบนี้เองหรือแต่เคยลองหยุดคิดไหมคะว่าจริงหรือที่เราไร้อำนาจในการเปลี่ยนแปลงสิ่งใดเลยจริงหรือที่ชีวิตของเราถูกกำหนดมาแล้วทั้งหมดโดยที่เราไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้มีบทบาทอะไรเลยในการเดินทางครั้งนี้วันนี้ค่ะเราอยากชวนทุกท่านมาลองเปลี่ยนมุมมองเรื่องโชคชะตากันใหม่โชคชะตาที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่อยู่ที่การสร้างความสุขจากภายในของเราเองต่างหากและเพื่อการเดินทางในครั้งนี้เราได้เตรียม7กุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราค้นพบว่าเราสามารถเป็นผู้กำหนดทิศทางชีวิตของเราเองได้สร้างความสุขที่ยั่งยืนจากภายในและเปิดประตูสู่ชีวิตที่เป็นไปได้ชีวิตที่เรามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์มันขึ้นมาเองค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่กุญแจดอกแรกนะคะกุญแจที่อาจจะดูเรียบง่ายที่สุดแต่ทรงพลังที่สุดนั่นคือกุญแจที่1สติกับการรับรู้ปัจจุบันในชีวิตที่เร่งรีบวุ่นวายบางทีเราก็เหมือนกำลังวิ่งมาราธอนแบบไม่รู้จบตื่นเช้ามาก็รีบเร่งจัดการตัวเองขับรถไปทำงานก็คิดถึงแต่เรื่องที่จะต้องทำพอถึงออฟฟิศก็จมอยู่กับกองเอกสารและอีเมลที่ถาโถมบ่ายๆก็เหนื่อยล้าพอกลับถึงบ้านก็หมดแรงเล่นโซเชียลมีเดียไปเรื่อยเปื่อยก่อนนอนแล้วก็วนลูปแบบนี้ไปทุกวันเราใช้ชีวิตโดยจมอยู่กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตหรือไม่ก็กังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตจนลืมไปว่าปัจจุบันขณะที่เรากำลังหายใจอยู่นี้มีค่าแค่ไหนลองนึกภาพง่ายๆนะคะเคยไหมที่เรากำลังกินข้าวแต่ใจเราไปคิดเรื่องงานเคี้ยวไปกลืนไปแบบไม่รู้รสชาติหรือตอนขับรถกลับบ้านรถติดแสนสาหัสเราก็บ่นอยู่ในใจหงุดหงิดกับเวลาที่เสียไปทั้งที่ข้างทางอาจจะมีท้องฟ้าสวยๆหรือภาพชีวิตผู้คนที่เราไม่เคยสังเกตเห็นเลยนั่นแหละค่ะคือการที่เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันการมีสติคือการพาใจเรากลับมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่การบังคับตัวเองให้คิดแต่เรื่องดีๆแต่คือการรับรู้สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้าออกเสียงรอบข้างกลิ่นอาหารที่เรากำลังกินหรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจลองหลับตาลงสักครู่หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆแค่เพียงเสี้ยววินาทีที่เราได้กลับมาอยู่กับลมหายใจนั้น
หัวใจของเราก็เหมือนได้หยุดพักชั่วคราวความคิดที่วุ่นวายก็เบาลงแล้วเราเคยหยุดหายใจเข้าลึกๆสักครั้งในวันที่วุ่นวายบ้างไหมคะลองดูสิคะเพียงแค่เราฝึกที่จะกลับมารับรู้ปัจจุบันอยู่เสมอๆหัวใจของเราก็จะค่อยๆสงบลงและนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริงจากภายในค่ะกุญแจที่ 2 เมตตาและการให้อภัยมนุษย์เราทุกคนมีความปรารถนาความกลัวและความรู้สึกที่หลากหลายบางครั้งเราก็เผลอไปตัดสินคนอื่นจากเปลือกนอกหรือไม่เข้าใจการกระทำของพวกเขาจนนำไปสู่ความขุ่นเคืองใจไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเพียงชั่วคราวบางทีเราก็โกรธตัวเองที่ทำผิดพลาดหรือไม่เป็นไปอย่างที่คาดหวังลองนึกถึงสถานการณ์นี้นะคะลูกค้าคนหนึ่งพูดจาไม่ดีกับเราหรือเพื่อนสนิทเข้าใจผิดในสิ่งที่เราพูดหรือแม้กระทั่งเราเองที่ทำผิดพลาดในหน้าที่การงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตำหนิตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าความรู้สึกเหล่านี้มันกัดกินใจเราทำให้หนักอึ้งและยิ่งเรายึดติดกับความรู้สึกเหล่านี้มากเท่าไหร่หัวใจของเราก็ยิ่งปิดกั้นตัวเองจากความสุขมากขึ้นเท่านั้นการขยายเมตตาออกไปเริ่มต้นจากตัวเองก่อนการยอมรับว่าเราทุกคนมีความไม่สมบูรณ์แบบเราต่างก็เป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดกันได้เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้ความเมตตาต่อคนอื่นก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติการที่เรามองคนอื่นด้วยความเข้าใจด้วยความเมตตาไม่ใช่การเห็นด้วยกับการกระทำที่ไม่ดีของเขาแต่คือการมองทะลุไปถึงความเป็นมนุษย์ที่เขาก็อาจจะมีเหตุผลมีความรู้สึกมีความกลัวบางอย่างที่ทำให้เขาทำเช่นนั้นพลังของการให้อภัยนั้นยิ่งใหญ่ค่ะมันไม่ได้ปลดปล่อยอีกฝ่ายหนึ่งเท่านั้นแต่มันคือการปลดปล่อยใจของเราเองจากพันธนาการของความขุ่นเคืองความโกรธความไม่พอใจเมื่อใจเราเบาสบายโชคชะตาของเราก็ดูเหมือนจะเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจกุญแจที่ 3 การปล่อยวางและความไม่ยึดติดเราทุกคนต่างเคยพบกับความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดกับความสำเร็จในอดีตยึดติดกับตำแหน่งหน้าที่การงานยึดติดกับคำชื่นชมจากผู้อื่นหรือแม้กระทั่งยึดติดกับความคิดเห็นของเราเองบางทีเราก็ยึดติดกับสิ่งของบางอย่างที่เราคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขหรือยึดติดกับความคาดหวังจากคนรอบข้างว่าเขาจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ลองนึกถึงวันที่เราทำงานหนักมากเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่งแต่เมื่อไม่ได้ตามหวังเราก็รู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรงหรือเราซื้อของชิ้นใหม่มาด้วยความสุขแต่พอมีของที่ดีกว่าออกมาเราก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ความทุกข์เหล่านี้เกิดจากการที่เราไปผูกความสุขของเราไว้กับสิ่งภายนอกซึ่งสิ่งเหล่านั้นล้วนไม่เที่ยงแท้เปลี่ยนแปลงได้เสมอการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่สนใจไม่กระตือรือร้นหรือการไม่รักสิ่งใดเลยนะคะแต่เป็นการเข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นอนิจจังมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาการปล่อยวางคือการที่เราสามารถอยู่กับสิ่งนั้นได้ไม่ว่ามันจะคงอยู่หรือเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ใจเรายังคงสงบอยู่ได้อะไรที่เรากำลังแบกไว้โดยไม่จำเป็นในตอนนี้คะลองค่อยๆวางมันลงทีละอย่างวางความคาดหวังที่ไม่สมจริงวางความกลัวที่จะสูญเสียวางความโกรธที่หยุดไว้ในใจเมื่อใจเราว่างจากความยึดติดเราจะรู้สึกเป็นอิสระและเบาสบายอย่างแท้จริงและเมื่อเราเบาเราก็พร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างคล่องแคล่วเรามาต่อกันที่กุญแจดอกที่ 4ที่จะช่วยให้เราพลิกมุมมองเรื่องโชคชะตาจากการเป็นผู้ถูกกระทำสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ชีวิตของเราเองค่ะกุญแจที่ 4การรู้เท่าทันอารมณ์และจิตใจใจของเรานั้นซับซ้อนกว่าที่เราคิดนักบางครั้งเราก็ถูกอารมณ์พาไปโดยไม่รู้ตัวความโกรธความกังวลความผิดหวังความดีใจทุกอารมณ์
ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เราแต่บ่อยครั้งที่เราปล่อยให้อารมณ์เหล่านี้เข้าครอบงำจนเราขาดสติและอาจจะทำอะไรที่ต้องมาเสียใจภายหลังลองนึกถึงวันที่เราตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผลชัดเจนแล้วความหงุดหงิดนั้นก็ส่งผลต่อทุกการกระทำของเราตลอดทั้งวันเราพูดจาไม่ดีกับคนรอบข้างตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็วหรือแม้กระทั่งทำผิดพลาดในงานง่ายๆเพราะใจเราไม่นิ่งหรอหรือในทางกลับกันวันที่เรามีความสุขมากๆจนเผลอประมาททำอะไรเกินตัวไปไหมคะการรู้เท่าทันอารมณ์ไม่ใช่การพยายามกดข่มอารมณ์ไม่ดีหรือพยายามรู้สึกดีตลอดเวลาแต่มันคือการสังเกตค่ะสังเกตว่าตอนนี้ใจเรากำลังรู้สึกอะไรกำลังคิดอะไรโดยไม่ตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดีเพียงแค่รับรู้และเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็จะดับไปเหมือนกับเรากำลังดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้าเมฆแต่ละก้อนมีรูปร่างต่างกันสีต่างกันแต่สุดท้ายมันก็ลอยผ่านไปเมื่อเราฝึกที่จะสังเกตอารมณ์และจิตใจของเราได้บ่อยขึ้นเราจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างความคิดอารมณ์และการกระทำของเราจะเริ่มมีพื้นที่ให้หายใจก่อนที่จะตอบสนองออกไปและนั่นแหละค่ะคือพลังที่เราจะเลือกได้ว่าเราจะให้อารมณ์ใดเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากน้อยแค่ไหนนี่แหละค่ะคือการที่เราได้เป็นนายของใจตัวเองกุญแจที่ 5 การเข้าใจกฎแห่งกรรมในมิติใหม่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ากรรมแล้วรู้สึกกลัวหรือรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตเรามาตั้งแต่เกิดและเราต้องยอมรับผลของมันไปแต่ในทางธรรมะกฎแห่งกรรมนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะกรรมไม่ได้เป็นแค่เรื่องของบุญบาปที่กำหนดตายตัวในอดีตเท่านั้นแต่มันคือการกระทำที่เรากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้เองลองนึกถึงวันที่เราบ่นว่าตัวเองโชคร้ายไม่เคยได้อะไรดีๆเลยแต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะกำลังเลือกที่จะคิดลบพูดลบและทำอะไรที่ไม่ส่งเสริมตัวเองอยู่หรือไม่หรือในทางกลับกันวันที่เราตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่างด้วยความตั้งใจดีแม้ผลลัพธ์จะยังไม่เห็นชัดเจนในทันทีแต่ใจเราก็เบิกบานและมีความหวังกรรมในมิติใหม่คือการตระหนักว่าทุกความคิดคำพูดและการกระทำของเราในปัจจุบันล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เรากำลังหว่านลงไปในผืนดินแห่งชีวิตของเราเมล็ดพันธุ์แห่งความเมตตาเมล็ดพันธุ์แห่งความเพียรเมล็ดพันธุ์แห่งการให้และเมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีผลลัพธ์ที่ดีก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติวันนี้เรากำลังสร้างกรรมแบบไหนให้ตัวเองคะเรามีอำนาจในการเลือกที่จะสร้างกรรมดีใหม่ๆได้เสมอค่ะทุกขณะจิตที่เราตั้งใจดีทำดีคิดดีนั่นคือการที่เรากำลังพลิกผันโชคชะตาของเราให้ดีขึ้นด้วยมือของเราเองกุญแจที่ 6 ความเพียรและความไม่ท้อถอยชีวิตของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปแน่นอนว่าเราทุกคนต้องเจอความท้าทายเจออุปสรรคเจอความผิดหวังบางครั้งก็หนักหนาจนรู้สึกท้อแท้หมดกำลังใจและอยากจะยอมแพ้ไปเสียดื้อความรู้สึกเหล่านี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะลองนึกถึงช่วงเวลาที่เราทุ่มเทให้กับบางสิ่งอย่างเต็มที่แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามที่คาดหวังหรือเราพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองในบางเรื่องแต่ก็ยังทำไม่ได้ตามที่ตั้งใจในช่วงเวลาเหล่านั้นการที่จะยังคงรักษาความเพียรและไม่ท้อถอยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งความเพียรในทางธรรมะไม่ใช่การดันทุรังทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆแบบไม่ลืมหูลืมตาแต่คือการที่เราล้มแล้วเรียนรู้ลุกขึ้นใหม่ด้วยสติและเดินหน้าต่อไปอย่างเข้าใจยอมรับว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และความท้าทายคือโอกาสที่จะเติบโตการที่เรามีศรัทธาในตนเองเชื่อมั่นในศักยภาพที่เรามีและมีกำลังใจที่จะก้าวผ่านความยากลำบากไปให้ได้นั่นแหละค่ะคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะช่วยให้เราสร้างโชคชะตาของเราเองได้ค่ะความสุขไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหาแต่อยู่ที่ความสามารถในการเผชิญหน้ากับมันอย่างเข้มแข็งและสงบใจ
กุญแจที่ 7 การสร้างคุณค่าและแบ่งปันสุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงที่ยั่งยืนที่สุดมักจะไม่ได้เกิดจากการได้รับเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเป็นผู้ให้และจากการที่เราได้สร้างคุณค่าบางอย่างให้กับโลกใบนี้หรือให้กับคนรอบข้างไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เสมอไปค่ะลองนึกถึงรอยยิ้มเล็กๆที่เรามอบให้คนแปลกหน้าการช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาติดขัดการให้กำลังใจคนที่กำลังท้อแท้หรือแม้กระทั่งการดูแลสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราให้ดีขึ้นสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างคุณค่าและแบ่งปันความสุขที่เราสามารถทำได้ในทุกๆวันเมื่อเราแบ่งปันสิ่งดีๆออกไปเราจะรู้ถึกเติมเต็มจากภายในความสุขจากการให้เป็นความสุขที่อิ่มเอมและยั่งยืนกว่าความสุขที่เกิดจากการได้รับเพียงชั่วคราวและเมื่อเราสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นโชคชะตาของเราก็เหมือนจะถูกเติมเต็มไปด้วยสิ่งดีๆผู้คนดีๆและโอกาสดีๆที่ไหลเข้ามาเองอย่างเป็นธรรมชาติสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้ในวันนี้เพื่อเติมเต็มหัวใจตัวเองและผู้อื่นคืออะไรคะลองมองหาโอกาสเหล่านั้นดูนะคะเพราะนั่นคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะปลดล็อกความสุขที่แท้จริงจากภายในและทำให้ชีวิตของเราเป็นไปได้ในแบบที่เราไม่เคยคิดมาก่อนวันนี้เราได้สำรวจ7กุญแจไขโชคชะตาด้วยกันตั้งแต่การกลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยสติการเปิดใจให้กว้างด้วยเมตตาและการให้อภัยการปล่อยวางจากสิ่งที่เรายึดติดด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นการรู้จักใจตัวเองโดยการรู้เท่าทันอารมณ์การสร้างสรรค์สิ่งดีๆโดยกฎแห่งกรรมในมิติใหม่การลุกขึ้นสู้ด้วยความเพียรและสุดท้ายคือการเติมเต็มหัวใจโดยการสร้างคุณค่าและแบ่งปันกุญแจทั้ง7ดอกนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของพิธีกรรมหรือความเชื่อที่ซับซ้อนอะไรเลยค่ะแต่มันคือเรื่องของการมองเข้าไปในใจของเราเองการทำความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์การเข้าใจการทำงานของจิตใจและการเลือกที่จะตอบสนองต่อโลกภายนอกด้วยความเข้าใจและเมตตาโชคชะตาของเราไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกรรมเก่าหรือสิ่งภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้อีกต่อไปแต่มันคือผลรวมของการกระทำความคิดและการวางใจของเราในทุกๆวันทุกย่างก้าวที่เราเดินทุกคำพูดที่เราเอ่ยทุกความคิดที่ผุดขึ้นมาล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์โชคชะตาของเราเองในปัจจุบันนี้ไม่มีใครรู้ล่ะค่ะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญาและเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามลงไปในใจของเราอย่างสม่ำเสมอแล้วโชคชะตาที่งดงามจากภายในก็จะค่อยๆปรากฏขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนขอให้ทุกท่านนำกุญแจทั้ง7ดอกนี้ไปลองพิจารณาและปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่เริ่มต้นวันนี้ทีละเล็กทีละน้อยหัวใจของเราก็จะเบ่งบานและโชคชะตาของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่เราสามารถสัมผัสได้เองค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขความสงบและเป็นผู้สร้างสรรค์โชคชะตาที่ดีงามให้แก่ตนเองนะคะแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ